let's go to see inside. ตอนนี้เราอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาแล้วฝั่งนั้นนะคะจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็บริเวณรอบๆจะเป็นวัดนะคะเรามาดูกัน